คนครับสวัสดีครับไหนขอเสียงคนรอดูต้น EP หน่อยได้ยินมามากมายว่ารักนั้นสวยงามและฉันมีความหมายมีใครสักคนดีต่อใจทำให้หัวใจไม่ต้องว่างเปล่าทำให้ใจสั่นทำให้ไว้วันทำให้โลกสดใสมีใครสักคนที่คอยห่วงใยและทำให้ยิ้มได้ก็ว่าอย่างนั้นฉันก็เพิ่งเข้าใจเมื่อได้เธอให้ฉันรักการได้รักเธอได้ทำเพื่อเธอมันมีความหมายมากมายกว่านั้นสิ่งที่ฉันได้เจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันเคยใฝ่ฝันทุกนาทีที่มีแต่ความรักเราได้รักเธอหมดใจสิ่งที่ฉันเข้าใจวันนี้มีใครรักดีแค่ไหนขอบคุณที่มันทำให้ฉันได้เข้าใจรักสวยงามกว่าที่คิดไว้จริงๆแค่ได้มีเธอมีจุดหมายในวันที่ดีและวันที่ใจร้ายแค่นั้นก็พอที่จะเข้าใจไปด้วยกันทำให้แสนไกลรักที่ฉันได้รับมาเติมเต็มหัวใจอยากรู้ว่ามันยิ่งสวยงามเมื่อได้ไปฉันก็เพิ่งเข้าใจเมื่อได้เธอให้ฉันรักอยากให้รักเธอและทำเพื่อเธอมีความหมายมากมายกว่านั้นสิ่งที่ฉันได้เจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันเคยใฝ่ฝันทุกนาทีที่มีแต่ความรักเราได้รักเธอหมดใจสิ่งที่ฉันเข้าใจวันนี้มีใครรักดีแค่ไหนขอบคุณที่มันทำให้ฉันได้เข้าใจรักสวยงามกว่าที่คิดไว้จริงๆเพลงนี้น่าจะปล่อยมาสักพักเลยนะผมว่าทุกคนน่าจะร้องได้แล้วนะครับช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมอยากฟังจังเลยมาทุกคน ฉันก็เพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอให้ฉันรักอยากให้รักเธอได้ทำเพื่อเธอมันมีความหมายมากมายกว่านั้น สิ่งที่ฉันได้เจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันเคยใฝ่ฝันทุกนาทีที่มีแต่ความรักและได้รักเธอหมดใจสิ่งที่ฉันเข้าใจวันนี้มีใครรักดีแค่ไหนขอบคุณที่มันทำให้ฉันได้เข้าใจรักสวยงามกว่าที่คิดไว้ที่ฉันได้เจอเมื่อได้รักเธอโอ้รักสวยงามกว่าที่คิดไว้จริงเพลงนี้เพิ่งปล่อยออกมาเลยใครได้ฟังแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว จู่ๆก็มีการคลายหัวใจไม่ไหวที่เคยห้ามใจไม่ให้รู้สึกยิ่งนึกถึงตั้งหน้าเธอมันแปลกที่ต้องคอยหลบสายตาเธอที่มองมาใครจะพร้อมแล้วก็ต้องยอมว่ามันรักเธอไปแล้ว รอจนเช้าตื่นขึ้นมาเอาแต่คิดถึงแค่เธอ
ำนี้เลย คิดถึงไหมคะ คิดถึงมากแค่ไหน คิดถึงมากแค่ไหน ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งให้กับคริสและพี่สิงห์บอกว่าเห็นใน X เมื่อกี้เขียนไว้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยครับ ยังไงลองบรรยายความตื่นเต้นนั้นออกมาให้ทุกคนได้รู้หน่อยค่ะพี่ค่ะ มันอัดมากเหมือนกันนะ คือมันนานมากๆเลยครับ กับซีรีส์ของพี่สิงโตที่เราไม่ได้อยู่บนจอเดียวกันมานานมากๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนคือรอจนคือวันนี้มันมาถึงแล้วอะ เอาจริงๆตอนแรกผม ก็คิดว่าตัวเอง อย่าเลิกได้ไหมอย่าแตะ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  อะไรนะ มันบาดน้ำตาก็ไหล ดีใจที่วันนี้มันเกิดขึ้นนะครับ ใช่ ดีใจที่สุด เชื่อนะคะว่าจริงๆแล้วอะพี่คิดอะคิดถึงทุกคนอยู่แล้ว แต่มีอีกหนึ่งคนที่พี่คิดก็คิดถึงเหมือนกันนั่นก็คือพี่สิงห์นั่นแหละ ผมคิดถึงเจอหน้ากันต่อให้ไม่ได้บนจอเดียวกันเราก็เจอกันเรื่อยๆ รักไหม รักพูดได้มันไม่มีอะไร ค่ะ ครับ ไม่ต้องมาเลย เออ มันจะฝังได้ยังไง นั่นแหละ เถียงเป็นตั้งแต่ พี่สิงห์ล่ะตื่นเต้นไหมสำหรับงานในวันนี้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับการกลับมาร่วมงานกับคริสอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงตอนแรกผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่พอเช็คดีๆก็ มันก็แอบมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความหวั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะผลงานที่เราทำออกมา มันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันจะเหมือนเดิมไหมนะในช่วงแรกๆของการถ่ายทำอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าแอบพะวงหลายอย่างเหมือนกัน แต่พอสิ้นสุดปิดกล้องไปแม้แต่กระทั่งตอนถ่ายอะเราก็รู้สึกว่ามันโล่งแล้วมันโฟล์แล้วทุกอย่างมันโฟล์แล้วไหวปะ ไหวดิ ไว้ นะคะแล้วก็วันนี้มาถึงแล้วนะคะทุกคนนะคะมาให้กำลังใจนะคะคริสและสิงโตนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The X Morning นะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะขอเสียงปรบมือก่อนอีกสักครั้งหนึงค่ะวันนี้เราจะได้ร่วมกันแล้วนะคะถือว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะของคริสและสิงโตไม่น่าเชื่อว่ายังไม่ทันได้ดูนะคะยังไม่ทันถึงท้ายงานเลยได้มาดูนะคะซีรีส์เรื่องนี้ EP แรกพร้อมๆกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาได้พูดคุยนะคะว่าเรื่องราวนะจะเป็นอย่างไรมาทำความรู้จักกันก่อนนะคะทั้งเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็ตัวละครทั้งสองตัวด้วยนะคะวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีมีมนะคะหรือว่าเราดูกันเป็นยาวๆนะคะซีรีส์ตอนแรกนะคะฝากแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็ก The X Morning EP 1นะคะทุกคนค่ะพร้อมไหมคะพร้อมแค่ไหนรอวันนี้มานานแค่ไหนพวกเราเราบรรดาปลาสวายรอวันนี้มานานแค่ไหน สว่างนี่ใครตั้งนะ ใช่ไหมพวกเราเป็นปลาสวายนะแล้วก็ลองดูโมเมนต์อะไรอย่างนี้นะเหมือนเป็นน้ำพริกชโลมใจไงกินพิสิทธิ์นะคะ วันนี้มายืนอยู่ต่อหน้าทุกๆคนแล้วซีรีส์จะออนเป็น EP แรกแล้ว เราไม่ได้ร่วมงานกันมาจริงๆจังๆย้อนกลับไปประมาณกี่ปีแล้วคะ ถ้าเป็นงานในพาร์ทซีรีส์7-8 ปีครับ 7-8 ปี พวกเรารอมากันถึง 7-8 ปีเลยเนี่ยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเธอเก่งมากเหล่าบรรดาพี่ๆทั้งหลายปรบมือให้ด้วยอะไรนะคะ ต้องการคนดี นะคะเชื่อว่าตลอดเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมานอกจากมีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแล้ว ยังจะมีภรรยาหน้าใหม่ที่เข้ามาในด้อมของเราเรื่อยๆวันนี้แหละเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ดูคริสสิงโตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นักแสดงก็หน้าใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเข้าคลินิกบ่อยทำไม เปลี่ยนไปมาก มันก็ต้องมี กันบ้าง มันก็ต้องมีกันบ้างแหละตามอายุนะอ่ะเรื่องนี้ค่ะ The X Morning นะคะพอแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแนะนำตัวก่อนเลยรับบทเป็นใครบ้าง ครับคริสรับบทเป็นปัตตภีครับ จริงแล้วก็เป็นตามตะวันครับผม รักจีค่ะรับบทเป็นปลาสวายค่ะขออนุญาตเล่น พี่ลิต้า พี่ลิต้านะคะจริงๆแล้ว
ในเรื่องนี้ยังมีนักแสดงอีกห หลา ลาย ย คนเลย นะคะ มีใครบ้างไล่เรียงสักนิดนึงค่ะ ก็มีไอ้อู๋ครับคนแรกครับ วันนี้เขาไม่ได้มาเลยเขาบอกให้ อ๋อมีน้องอู๋ด้วย น้องอู๋ แล้วก็มีป้าบอส ค่ะ ใช่ครับ แล้วก็ น้อง โอ้ย เอิญน้องเจมมี่ ค่ะ น้องใครอีกนะ น้องไผ่น้องไผ่ แล้วก็น้องไผ่ ใช่ น้องไผ่ที่อีกนิดเดียวก็ใกล้จะโตแล้ว ค่ะ พี่ไผ่นะ นะ ค ค รั รั บบ พี่ไผ่แกน่ารัก ใช่ เนาะ น่ารักมากครับน่ารักมากน่ารักมากครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันได้เมากันเดี๋ยวพี่พุ่มกลับมาด้วยนะคะพี่ลินนะคะเดี๋ยวค่อยพูดถึงตัวละครอื่นๆเอาตัวละครหลักของเราทั้งสองตัวก่อนนะคะคาแรคเตอร์เป็นอย่างไรบ้าง ก็ของปัทวีก่อนแล้วกันนะครับ ค่ะ ปัทวีเป็นนักข่าวที่เป็นคนมีความฝันความทะเยอทะยานสูงมากๆเขาฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักข่าวที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้ เขาก็เลยต้องมีตามตะวันคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด แล้วก็ผมว่าเท่าที่ผมรู้จักกับเขาผมรู้สึกว่าปัทวีเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกใช้ความรักนำพาตัวเอง ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ถ้าบรรยากาศความรักของเขามันดีอ่ะเขาก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีมาก ค่ะ ๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาเอาหัวใจเขาไป เขาก็จะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างไร้หัวใจได้ประมาณหนึงเลย ใช่ครับ ซึ่งคาแรคเตอร์นี้ค่ะปาตพีตรงหรือว่าต่างกับพี่คริสยังไงบ้าง มีทั้งความเหมือนและความต่างนะครับในความเหมือนก็คือใช้ความรู้สึกในการนำพาตัวเองไปในที่ต่างๆ ก็ดูจะเป็นคริสเหมือนกัน ค่ะ ถ้าวันไหนอารมณ์ดีหน่อยก็จะเฮฮาวันไหนบูดหน่อยก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งขับอะไรฮะรู้สึกแบบนั้นเหรอฮะ วันไหนอารมณ์ดีหน่อยเราอาจจะได้กินกาแฟด้วยกันอะไรอย่าง ใช่ครับใช่ส่วนในอะไรนะจ๊ะใช่ครับส่วนในความต่างก็ในหลาย ๆ แง่มุมในเรื่องเลยครับ ในวิธีการเลือกของเขาวิธีการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับคริสมากขนาดนั้น อะไรฮะฝั่งนู้นเป็น ไฟ อ๋อไฟดับ เอาไฟให้คนอื่น มี ด้ พ ว ลังแร ย งไหมครับ บรรยากาศเก่าๆไงเมื่อก่อนที่สิงห์ไปที่ไหนฝนตกอันนี้ฝนตกในฮอไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟดับแทน มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นอกฝนตกไหมครับ อ๋อหน้าผมมืดเหรอ อ่าขอไฟเดิมให้แฟนๆถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวให้พี่แก้ให้นะคะเดี๋ยวให้พี่แก้ให้ ถ้าใครถ่ายไปตอนนี้เราควรดึงแสงหน้าขึ้นไป ค่ะยังไงที่เขาเรียกว่าเป็นตุ้มช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแล้วนะ ห ครั น้า บ ใสขึ้นมาเลย ครับผมประมาณนี้ครับ มีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่าง ใช่ครับ ละครนี้นะคะพี่สิงห์ล่ะคะ ก็รับบทเป็นตามตะวันครับตัวละครตามตะวันเนี่ยก็จริงๆฮะอะไรอ่ะ มืดอยู่ ยังมืดอยู่เหรอ พี่สิงห์ก็ตกไฟพี่สิงห์ก็ตกไฟ อ๋อหล่อแล้ว โอเคครับ หล่อแล้วนี่หมายถึงใครก็จิบคะเนี่ย คุณตามอาทิตย์เป็นไงบ้างครับเอ้ยตามตะวันตามตะวัน ใจเย็นก่อนครับก็ตามตะวันก็จริงๆเป็น perfectionist คนหนึ่ง ครับ จริงๆแล้วเป็นทั้งคู่แหละครับเป็น perfectionist ทั้งคู่เพียงแต่ว่ามุมมองในการทำงานไปกันคนละด้าน คนหนึ่งเก่งอีกทางหนึ่งอีกคนหนึงก็เป็นเก่งอีกทางหนึ่งอย่างนี้ครับ เหมือนตามตะวันจะไปทางทฤษฎีซะเยอะ ใช่ นะ ใช่ข้อมูลดีเทลต่างๆ ความละเอียดเนี่ยจะมาอยู่ที่ตามตะวัน ครับ เวลาทำงานด้วยกันกับปัตตภีมันก็เลยมันดันกันอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับอยู่กับปัตตภีแล้วคอยซัพพอร์ตปัตตภีทุกอย่างทุกทาง ค่ะ ทุกทางจริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิต แล้วคุณตามตะวันเนี่ยเขาสามารถทำงานกับแฟนเก่าได้ไหมครับ เอ้าตามตะวันถ้าดูจากในเรื่องทำได้อยู่ แล้วคุณสิงโตทำได้ปะครับ โอ้ยผมก็ทำได้อยู่แล้วครับนี่คือสิ่งที่เหมือนกัน อ๋อนี่คือสิ่งที่เหมือน กับสิงโตปรัชญา เรา เพราะว่าตามตะวันกับสิงโตปรัชญาสามารถทำงานกับแฟนเก่าได้ อ๋อเราไปเชื่อมโยงแกะแพดกันตัวเองนะคะ ประโยคเหล่านี้นะคะว่ามันหมายความว่าอะไร เขาเรียกว่าถามคำถามปลายเปิดเฉยๆ นะคะ จาก ยังไงต่อนะลืม เนื้อเรื่องในเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างไรบ้าง แน่นอนเลยครับ เหมือนที่พูดเมื่อสักครู่นี้เลยว่า เป็นแฟนเก่ากันที่ ค่ะ เคยรักกันมากๆ แล้วก็แยกทางกันไป โดยที่มันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ทำให้เราต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำงานได้ไหมจะสามารถเจอหน้าเขาอีกได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
ค่ะ ขออนุญาตเอากิมมิคของเรื่องนี้ ครับ ลองมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ่อยกันบ้างในเรื่อง เขาบอกว่าตัวละครมีความเปลี่ยนแปลงบ่อยเช่นกัน ก็คือคุณปัตภีเนี่ยนิสัยเปลี่ยนแปลงบ่อย ครับ เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างคะ ก็ตามที่บอกคาแรคเตอร์ตัวละครไปตอนแรกเลยว่า คือเขาเป็นคนดำเนินชีวิตโดยการใช้ความรู้สึก ซึ่งถ้าเขามีคนดูแลหัวใจเขาดี แล้วก็หัวใจเขาตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสดใสอย่างเงี้ยครับเขาก็จะสามารถทำทุกอย่าง มีคำพูดความรู้สึกอะไรที่มันสดใส แต่ถ้าในวันหนึ่งมีใครเอาหัวใจเขาไป เขาจะกลายเป็นคนที่ไร้หัวใจไปเลย จากที่เราเคยพูดจาดีๆ หรือว่ารู้สึกดีๆ เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใคร กลายเป็นกลัวที่จะแบบเจอคนหรืออะไรแบบนี้ไปเลย มันก็คือถ้าใครเอาหัวใจเขาไปเขาจะกลายเป็นคนที่ไร้หัวใจไปเลยทันทีอะไรเงี้ย ค่ะ มันเลยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ครับ แสดงว่าในเรื่องมันก็เกี่ยวข้องว่าช่วงไหนที่เราอารมณ์ดีที่เราหัวใจกระชุ่มกระชวยแล้วก็จะทำงานได้ดีช่วงไหนที่เราหัวใจเนี่ยเป็นสีเทาๆหน่อยเราก็จะทำงานได้ไม่ดี ดังนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องงานของเราด้วย ใช่ครับ รับบทเป็นนักพยากรณ์อากาศไหมคะ ใช่ครับ ก็จะมีช่วงที่เป็นพีคๆเลยแหละตัวท็อปเลยแหละ อ่า แล้วก็จะมีช่วงที่ ที่พยากรณ์อากาศออกมาแล้วอากาศไม่ตรง ใช่ ก็ดูว่ามันจะมีการแก้ไขหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใช่ครับ นะคะคุณตามตะวันล่ะคุณตามตะวันเขาบอกว่าเพราะเป้าหมายเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ จริงๆ ตัวละครตามตะวันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็โดนพี่โยงนะครับโทรตามกลับมาให้มาช่วยปัตภีมันก็เลยมีความคิดและก็เป้าหมายที่แบบเปลี่ยนแปลงไป ค่ะ เพราะว่า มันอยากกลับมาทำอะไรบางอย่าง กลับมาเพราะเรื่องงานอย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะกลับมาแก้แค้นก็ได้ ก็จะกลายเป็นหนังเรื่องเธอเขาเงาแค้นไปเลย ค่ะก็เปลี่ยนมูดไปเลย เปลี่ยนมูดไปเลย ไปเลย ครับผม ค่ะ ก็กลับมาแล้วก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาอย่างเงี้ยครับคือเป้าหมายของตามตะวันมันจะเปลี่ยนไปตามความคิดของตัวละคร ค่ะสมมติว่าถ้าเป็นตัวพี่สิงห์เอง เจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริง เขาโทรไปเรียกกลับมาเนี่ยกลับมาหน่อยมาช่วยหน่อยไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูจะทำยังไง อันดับแรกดูบุคคลที่เราไปช่วย อันดับสองดูความคุ้มค่า แต่ถ้าอันดับแรกผ่านเฉลียวก็คือกลับเลยก็ได้นะ ค่ะ ต่อให้ไม่คุ้มค่าก็ ไม่ ก ก ลั ลั บบ แล้ว ไม่คุ้ม เนาะ ค่าก็กลับ เราลองคิดกันดูนะ สมมติว่าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตเนาะนะคะ เราแยกจากคนคนหนึ่งไปแล้วเราอาจจะบอกว่ามีเหตุให้แยกจากกันไปอยู่ดีมีคนบอกว่าเฮ้ยโทรกลับมาบอกว่าเรากลับมาช่วยเหลือเขาหน่อยเขากำลังตกที่นั่งลำบากเราไปไหมเพราะว่าเราทำไม รัก แล้วเราเอาไงนะรักเขา โอ้ย รักเขานะคะ แต่ว่า สุดท้ายค่ะขออนุญาตถามพี่ลิต้านะคะ ได้ค่ะโอเค พี่พิธีกรอยู่นี่ พี่กองอยู่นี่งงไปหมดเลยค่ะพี่ลิต้าเขาบอกว่าพี่ลิต้าทำไมคะเพราะอะไรคะ พิริต้าเพราะเรื่องชาวบ้านเปลี่ยนแปลงบ่อย คือเรื่องชาวบ้านคืองานของพี่ลิต้านะคะ ครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัตตภีแล้วก็ตามตะวันนะคะ ทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโมเมนต์หรือมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวพี่ลิต้าจัดการให้นะคะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริง เวลาเข้าได้เข้าเข็มหันมาเจอพิริต้าอีกแล้ว มันต้องมี พี่ทำงานมากหรือเปล่าครับ จนในเรื่องมันมีคำพูดนั้นนะ มีแน่ เขาทำงานอะไรวะ ทำงานมากหรือเปล่าครับ มันเป็นกำลังใจในการทำงาน ครับ บางทีถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องชาวบ้านเนี่ยเราทำงานไม่ได้สะดวก ครับ นะคะเราต้องรู้ด้วยยังไงจ๊ะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งความน่าสนใจในเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเรารับรู้เรื่องราวกันไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่ามีอีสเตอร์เอ็กซ่อนอยู่อีสเตอร์เอ็กเนี่ยมันจะหมายความว่าเป็นกิมมิคน่ารักกิมมิคพิเศษที่มันซ่อนอยู่ในนั้น ครับ กิมมิคที่พอจะบอกได้แล้วกันนะคะเขาบอกว่าชื่อค่ะชื่อตามตะวันกับปัทภีความหมายนี่มันคล้ายกับชื่อของ กล้องพบอาทิตย์ ใครคะ อาทิตย์กล้องพบ อาทิตย์และกองพบอุ๊ยถูกต้องทุกคนเดาถูกนะคะชื่อเหมือนกับอาทิตย์แล้วก็กองพบว่ามันก็มีหลายเรื่องหลายราวที่โยงไปกับ ใช่ครับ โซตัสเดอะซีรีส์ใช่ไหมคะ ใช่ พวกคุณรู้เรื่องนี้ไหม รู้ใช่เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยไม่รู้ตั้งนานแล้วครับ หลายๆอย่างรู้สักพักแล้วเพราะว่า ใช่ รู้ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้ว ค่ะ ชื่อเนี่ยรู้ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อป ตามตะวันก็เหมือนกับตะวันก็คืออาทิตย์ อืม กล้องพบมันก็คือ
พื้นดิน ค่ะ ปัตตภีก็แปลว่าพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ซึ่งจริงๆมันก็มีมากกว่านั้นอีกนะ มันมีแมวด้วย โซเซ ก็มาจากเพลงที่ฮิตมากๆในช่วงเวลาหนึ่งครับ ค่ะ โซซัสโซเซ นี่มันยังพอพูดถึงแล้วมันยังเหมือนลอยขึ้นมาในหัวเลยนะเพลงโซซัสโซเซีเขาร้องว่ายังไงนะ1 2 3 อุ้ยจำเนื้อได้นะแต่คีย์ไม่ได้เลยโอเค มันเป็นการประสานเสียงลูก ขอโทษครับขอโท ลู ษ ก ครับ ฟีลว่าอะคาเปล่าลูก อ๋อประสานเสียง หน้าจ้ะ อ๋อครับ ไม่เป็นเพลง เออ เฮ้ยต้องมีครูสอนส่วนตัวเออ หายังไม่เจอหรอครับให้ผมเปลี่ยนละคำถามตอนแรกที่ถามว่าทำงานกับแฟนเก่าได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นฝั่งที่ตอบว่าไม่มีแฟนเก่า ไม่ใช่มีแฟนคนเดียว แต่ว่ายังไม่มีแฟน เขาอาจจะไม่เคยมีแฟนเก่าเพราะเขายังคบกันดีกับคนปัจจุบันก็ได้ KO อ่ะแต่ไม่พิมพ์แรงอ่ะ มีแอคแรกนะด้านบนกับด้านล่างทุกคนเหมือนกันดิฉันเลย เอามือแบบไม่มีแฟนอีกอันนึงพอบอกว่าไม่เคยมีแฟนเหมือนกันเลยรีแอคเหมือนกันเลย เราเป็นแฟนคลับกันนะเรานะ เราอยู่กันมานานจนแทบจะยุมหัวกันอยู่แล้วครับ มันต้องฟิลนี้แหละแบบว่าตอบปากตอบคำกันสนุกสนานกันได้ไหมแบบนี้ได้ไหมได้มันจะได้อยู่กันจอยๆนะคะยังไงท่านใดที่มาใหม่นะคะหรือว่ามันจะมีใครที่มาวันนี้นะต้องปรับจูนนิดนึง ต้องปรับตัวนิดนึงใครที่เพิ่งมาเจอคริสสิงโตเป็นครั้งแรกมีไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรา ตรงนั้นต้องเอามือลงนะฮะ โทษนะครับผมไม่ได้ใส่ แก๊งนั้นเอามือลงเลย มีไหมท่านใดที่มาเป็นครั้งแรกเลย เอามือลงดีกว่านะฮะ มีใครจริงไหมคะ ไม่มีจริงเลยเนาะทุกคนอยู่กันมาตลอด7 ปีที่ผ่านมานี่แหละ เอา นะคะ ฝากฮะเจอที่ อ๋อ นี่ครั้งแรก จะเจอในซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกนะคะ งั้นเอาเป็นว่าฝากถึงแฟนๆหน้าใหม่ที่อยู่ทางหน้าจอก็ได้นะ เผื่อ ไม่ มีไง ไม่ต้องตกใจนะครับ เราอยู่กันแบบนี้ใช่เราไม่ทะเลาะกัน เรารักกันไปด้วยแล้วเราก็ต่อสู้กันมาโดยตลอด เรียกว่าคุณกับแฟนคลับนะคะเรียกว่าทั้งรักทั้งชังก็ว่าได้ ครับผม ค่ะ รักอย่างเดียวไม่มีทาง ค่ะหรือว่าชังอย่างเดียวไม่มีรักก็บอกได้นะคะอันนี้คือไม่ได้ติดเลยนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคำตอบของสิงโตไปนะคะอีสเตอร์เอ็กอย่างที่บอกมันจะมีตลอดทั้งเรื่องแหละเราคอยติดตามนะคะว่าจะมีอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งมันจะมีซีนที่ทั้งคู่ใส่ชุดนักศึกษานิสิตนักศึกษาเราก็ย้อนกลับไปสมัยที่พวกคนสองคนเรียนในการที่เฮ้ยอะไรอย่าง มีรูปเลย อ๋อตกใจอันนี้คือรูปในซีรีส์เนาะ ครับ อันนี้คือรูปในซีรีส์เนาะก็ย้อนกลับไปนะสมัยที่เรียนอยู่ด้วยกันนะคะหรือแม้กระทั่งมีอีกหนึ่งอย่างที่รีเลททั้งสองคนก็เหมือนกันก็คือคิงแมนอันนี้อะไรนะจ๊ะน้องพักผ่อนอยู่น้องพักผ่อนอยู่ใครอยากเจอน้องยกมือขึ้น วันนี้เขาอยากมาเจอคิงแมนนะไม่ได้เจอเราสองคน อยากเจอเราด้วยแต่เขาก็อยากเจอหลานด้วยไง ค่ะคิงแมนเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง ครับ เฮ้ยน่ารักอะ เป็นส่วนผสมของเต่า จ้ะ กับสิงโตครับ ใช่ เต่ากับสิงโตเต่าคือพี่คิด ครับ สิงโตคือพี่สิงห์ ต้อง ใช่ไหมคะ คือตอนแรกที่วาดออกมา เราอยากให้เป็นเต่าที่ตอนแรกเราอยากให้แบบเต่ากับสิงโตมันแบบเป็นร่างเดียวกันเป็น รวมร่างกันนะครับ แล้วพอเราคิดออกมาในหัวเราก็วาดออกมาพลางๆมีความรู้สึกว่ามันแอบจะดู เหมือนจิ้งเหลน น่ากลัวไปนิดนึงครับก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็นให้สู เต่าแบบสวมฮูด คนที่เป็นโตดีกว่าอะไรเงี้ย ค่ะ ซึ่งก็ออกมาน่ารักนะ ใช่ น่ารักนะ ครับ ใครมีคิงแมนบ้างจ๊ะไหนชูคิงแมนขึ้นมาหน่อย นี่ไงคิด ใคร ว่า ไหนจ๊ะหลานเนี้ยพี่คิดว่าบีบี บูบูของผมทีมงานเรียกผมบูบู แล้วพี่สิงห์เนี่ยพี่คิดว่าตัดตรงว่ะ อันเนี้ย คิดเนี่ยพี่สิงห์ว่า พี่สิงห์ครับ อ๋อ เดี๋ยวนะอะไรนะครับ ฝั่งนี้ดิมีหน้าเหรอถึงโดนพี่สิงห์ตอบเมื่อกี้คือโต้ตอบกันสนุกสนานเลยอันเรียกบีบีกับบูบู
ช่ไหมครับทำไมถึงเรียกว่าบีบีกับบูบูที่ให้เรียกคุณพ่อ ไอ้โพยเนี่ย มันมีไหมมันมีอะไรแบบที่มาที่ไปไหมจ๊ะแล้วนึงนะคือขอโทษนะเหมือนคนข้างบ้านเลย มันฟังเขาคุยกันว่าเอ้ยทำไมเขาเรียกบีบีบูบูไอ้นั่นพูดเฮ้ยเด็กมันจำม้าเปล่ามันเคยได้ยินพ่อมันเรียกกันนะ เด็กมันจำว่าเด็กมันเหมือนผ้าขาวอ่ะไอ้คิงแมนมันเหมือนผ้าขาวมันได้ยินพ่อมันเรียกอะ แล้วประเด็นคือตอนนี้พี่รับบทพีต้าแล้วเสียงป้าข้างบ้าน นี่เลยลิต้าเป็นแบบนี้เลยค่ะในเรื่องนะคะมันจำพ่อมันไหมพ่อมันเคยเรียกกันไหมบีบีบูบูเคยไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้ฮะ แต่จริงๆเราไม่ได้บังคับ เราไม่ได้บังคับ ใช่ เรียกเลยก็คือเราแค่บอกว่าก็เขามีเรียกชื่อแบบว่าป๊าดัดแล้วก็อะไรนะ ป้าพ่อพ่อกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคำถามนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับ ว้าวค่ะถ้าเขาบอกว่าไม่ตอบแสดงว่าเราก็ต้องไม่ อุ๊ยเมื่อกี้มีสอบเสือออกมาแล้วอ่ะ ไม่ถาม อ๋อไม่ถาม ไม่ถามใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ถามอย่างนี้อ้าวแล้วหลานเรียกทุกคนว่าอะไรคะ กุญยาย พวกเราเป็นคุณยายหมดเลยเหรอแล้วเป็นก็ต้องเป็นคุณยายคุณอาได้ไหม ไม่ได้คุณอาไม่ได้ ให้เขาเป็นอะไรให้แฟนคลับเป็นอะไรคะ อาม่าคง พี่สาว อาม่า พี่สาวไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พี่ระยะพี่สาวไม่ได้หรอ พี่สาว เจเจ้ไหมเป็นเจเจ้ไหมปีปีบูบูแล้วเป็นเจเจ้เอาไหม เออ ต่อไปนี้ให้คิงแมนเรียกเราว่าเจเจ้ไหมน่ารักนะน่ารักได้ไหม ได้ คืออย่างเงี้ยอย่างนั้นฟังนะป้าสอนไม่ได้ ต้องให้พ่อมันสอนเองอ่ะพ่อจะสอนเขาเรียกทุกคนว่าอะไร คุณย่า คุณย่าคุณยายเยอะมากเหรอ ก็ไม่รู้ว่าตอนรวมพลเอาเก้าอี้มานั่งตลอดเลยอ่ะหลังๆมาก็ไม่ยืนแล้วอ่ะ หนู ครับ 7-8 ปีข้อเข่ามันเริ่มไม่ดีแล้วเรียกอะไรก็ได้ก็อยู่ด้วยกันไปตลอดแบบนี้ดีกว่านะนะคะเดี๋ยวได้เจอมีโอกาสก็อาจจะได้เจอกันนะคะทั้งบีบีบูบูแล้วก็คิงแมนด้วยนะคะในเรื่องนี้ค่ะมีอีกหนึ่งท่านค่ะที่กุมความลับของเรื่องนี้ไว้กุมความลับของคริสสิงโตไว้กุมความลับของเหล่านักแสดงเรื่องนี้ไว้นะคะผู้กำกับของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอเชิญค่ะพี่ฤทธิ์พดุงสมาจารค่ะผู้กำกับเรื่องนี้ค่ะเพราะแฟนเก่าเป็นแบงค์บอยค่ะสวัสดีค่ะพี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูนะครับ ค่ะ หล่อมาเลยอ่ะ พี่ปีนี่โอ้โหพี่ฤทธิ์เป็นพ่อแล้วกันนะคะ พ่อเป็นพ่อแล้ว เป็น ครับ พ่อแล้วกันนะคะ เมื่อกี้อยู่หลังเวทีกรี๊ดกันดังมากเลยอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง ค่ะให้พี่ฤทธิ์ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะพิยา ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ชื่อฤทธิ์นะครับพดุงสมาจารก็เป็นผู้กำกับของซีรีส์เรื่องพ่อเป็นเก่าแม่หวานตา ดูมันเป็นชื่อที่ทุกคน ไม่อยากเจอบนจอ ไม่อยากให้ขึ้น ไม่อยากให้ขึ้น ทำไม เพราะขึ้นไปว่าซีรีส์จบแล้ว อ๋อ จบตอน จบตอน ค่ะ ซึ่งผมชอบเสื้อที่พี่ลิใส่มามาก ยังไงอันนี้คือยังไงคะ นี่ เป็นออฟฟิศที่ อ๋อ เราทำงานกัน แล้วข้างหลังด้วย โชว์ อุ้ยเสื้อนี่น่ารักนะ อยากได้อ่ะ เสื้อสำนักงาน ทุกคนอยากได้ไหมคะกดพรีออเดอร์ได้ล่างอยู่เลยค่ะแล้วก็มาเดี๋ยวเราไปนั่งกันดีกว่ากับพี่ฤทธิ์ค่ะ ครับ นะคะเมื่อกี้เกริ่นไปค่ะในเรื่องนี้นอกจากคริสแล้วก็สิงโตแล้วปัตตพีแล้วก็ตามตะวันแล้วยังมีตัวละครอื่นๆอีกค่ะที่มาช่วยสร้างสีสันค่ะพี่ฤทธิ์ค่ะ ครับผม ถ้าเกิดว่าจะให้บรรยายใครรับบทอะไรหรือว่ามีหน้าที่อะไรกันบ้างเอาคร่าวๆก็ได้ค่ะพี่ฤทธิ์อย่างพี่ไผ่ พี่ไผ่เนี่ย ครับ ก็จะเล่นเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าสถานี ค่ะ นะครับ ก็ได้เป็นหัวหน้าของทั้งสองคนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกับคอยแบบจัดการให้สองคนนี้เขาลงรอยกัน ค่ะ ในนี้ มันเป็นตัวชงประมาณหนึ่ง ใช่ ใช่ไหมคะแล้วก็มีน้องอู๋ โอ้น้องหูนี่นอกเรื่องหน่อย ชอบมากผมชอบเวลาตอนหูมาเข้าซีนกับคริสมาก ค่ะ คือบทมันจะมีอยู่ประมาณบรรทัดหนึ่งอ่ะแต่เขาจะเล่นไปประมาณหน้าหนึ่ง ค่ะอินโฟไว้อะไรกันไปนะคะ สนุกโอ้ก็จะเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นคู่แข่งกันกับตัวละครปัตตพี
แย่งชิงกันอย่างนี้ ค่ะ แล้วก็ยังมีท่านอื่นๆน้องๆคนอื่น ใช่ ช่วยเสริมสร้าง น้อ สี ง สัน เจมี่อีก ค่ะ น้องเอิญกับเจมี่ก็เดี๋ยวตัวละครสองตัวนี้เขาดับมา EP แบบไม่ใช่12อย่างเงี้ยแล้วก็ดับมาก็มาช่วยเสริมทัพทำให้สองคนนี้เขาทำงานด้วยกันได้ ค่ะ อย่างนี้ครับ แล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนเลยนะคะในเรื่องนี้ค่ะสำหรับการทำงานกับคริสสิงโตค่ะ ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งไหมสำหรับพี่ฤทธิ์ใช่ไหม ใช่ ค ครั รับ บ เพราะว่าตอนนั้นเจอกันใน โซตาโหนานมาก จำได้ไหมพี่ฤทธิ์ตอนนั้นน่ะคริสสิงโตใหม่ๆเลยอะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โอ้โหยาวมาก โอ้โหว่าเมื่อกี้ก่อนออกมาสิงห์เนี่ยบอกว่าพี่จำอะไรนะตั้งแต่ผมร้องอะไรนะตั้งอย่างที่ร้องเพลงอะไรไม่ดี โซซาโซเซเหรอ แล้วคนใจเถอะแบบพี่จำผมได้ไหมแต่ผมร้องแต่คนใจเถอะอะมากเลยสิ เป็นไงบ้างคะคริสสิงโตในวันนั้นย้อนกลับไปถ้าเกิดเราพูดไปคริสสิงโตในวันนั้น ก็ในวันนั้นน่ารักยังไงวันนี้ก็น่ารักแบบนั้น ใช่น่ารักเหมือนเดิมทำงานด้วยกันมีความสุข ค่ะ ขอบคุณที่รักษาน้ำใจครับ ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้รู้ว่าจะได้กลับมาทำงานร่วมกับคริสสิงโตอีกครั้งและคริสสิงโตจะได้กลับมาร่วมกันทำงานอีกครั้งพี่ลีรู้สึกไงบ้างตอนนั้น ตอนที่มีสายโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็บอกว่ามีโปรเจกต์ ค่ะ มีพี่ผู้ใหญ่คนหนึงก็โทรมารีบมีโปรเจกต์นี้มาคุยกันหน่อย ค่ะ แล้วพอเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บก็มีการเกิดบอกเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยพี่จริงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็ดีใจไงบอกจริงแต่ว่าตอนเนี้ยอย่าเพิ่งบอกใครนะให้อุบไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันยังเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าตอนนั้นบทอะไรต่างๆ มันยังแบบยังใต้ดินอยู่เลยนั่นแหละก็เลยรู้แต่ตอนนั้นก็ดีใจแล้วก็ ตอนนั้นก็น่าจะเหมือนทุกๆคนว่าเฮ้ยมันจะกลับมาจริงใช่ไหมเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยครับก็รอลุ้นแล้วก็สุดท้ายตอนที่มันเกิดการถ่ายไพลอตกันอะไรกันเราก็โอ้โหมันมาแล้ว ค่ะ แต่หลังจากไพลอตก็ข้ามมาทั้งปีหนึ่งเนาะนานครับ ค่ะ วันนี้ก็จะได้ดู EP แรกกันแล้วนะคะกิมมิคเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละตั้งแต่สมัยนู้นค่ะย้อนกลับไปเรื่องนั้น จนมาเรื่องนี้พี่ฤทธิ์เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคริสสิงโตบ้าง ก็มาทางฝั่งสิงโตก่อนเนอะก็สิงโตร้องเพลงเก่งขึ้นเยอะมากเลยแบบจริงตอนที่ฟังเพลงประกอบแล้วแบบโอ้โหเสียงสิงโตแบบว้าวแบบมันทะลุเข้าไปในหูเลยอ่ะ คือหนึ่งหูชั้นในนะขอบคุณครับพี่ ค่ะ ใช่ก็เรียกง่ายว่าทั้งพี่และสิงโตอย่างคริสเองเนี่ยพอคริสแบบได้ทำงานเยอะๆใช่ป่ะแล้วพอเรามาทำงานด้วยกันจะรู้เลยว่าโหความเป็นมืออาชีพ ความเป๊ะระเบียบวินัยการช่วยพ่วงกับการทำงานที่รู้สึกว่าทำยังไงให้งานมันดีขึ้น ค่ะ อย่างเงี้ยมันก็เลยจะรู้สึกว่าตอนทำงานกับทางคริสและสิงโตเนี่ยนอกจากการแสดงจะดีแล้วเนี่ยยังช่วยพ่วงกับในเรื่องของการคิดซีนคิดอะไรต่างๆ เยอะเลย ค่ะ อย่างเงี้ยครับ มันง่ายขึ้นไหมพี่ฤทธิ์ทำงานกับคนรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันมา ผมว่าง่ายขึ้นนะ ค่ะ ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาเราคุยเวลาเราบอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมพูดไม่รู้เรื่องแต่เขาทำได้ บางทีก็เก่งเนอะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะคริสสิงโตแล้วคะเป็นยังไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกับพี่ฤทธิ์อีกครั้งหนึ่ง จริงคือดีใจมากครับ แล้วก็พี่ฤทธิ์เขาน่ารักมากครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยแล้วก็คือความใจดีของพี่ฤทธิ์มันทำให้เราสบายตัวเวลาอยู่ในกองอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือบางครั้งเราแค่รู้สึกว่ามีอะไรที่เราอยากเพิ่มหรือว่าเราอยากลองหลาย ๆ แบบอย่างเงี้ยครับพี่ฤทธิ์ด้วยความใจกว้างเขาก็จะแบบรับฟังทำให้เรารู้สึกกันเองด้วย แล้วก็รู้สึกสบายที่เราจะแบบเสนอความคิดเห็นต่าง ๆ ออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับ ค่ะพี่สิงห์ล่ะคะ ก็ตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเป็นพี่ฤทธิ์นะครับ เราก็หวั่นใจเป็นธรรมดาว่าผู้กำกับจะเป็นใครนะเขาจะเข้าใจเนเจอร์ความเป็นคริสกับสิงโตไหมนะแล้วก็ทุกอย่างมันจะออกมาดีไหมนะ เรากลัวเหมือนกันกลัวว่าเราจะไม่คุ้นกับผู้กำกับอะไรเงี้ยแต่พอรู้ว่าเป็นพี่ฤทธิ์ก็คือง่ายเลยสบายเลยเพราะมีความรู้สึกว่าพี่ใจดีมากใจดีกับพี่สิงโตตั้งแต่โซตัส ตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอกัน ในวันที่พี่สิงโตยังไม่มี acting skill พี่ฤทธิ์ก็ช่วยมาตลอดก็คอยสปอร์ตมาตลอดมีจนถึงตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยที่พี่สิงโตสามารถเสนออะไรในซีนให้กับพี่ฤทธิ์แล้วก็ช่วยพี่ฤทธิ์ในการทำงานได้ก็แอบคิดถึงกัน เหมือนจะร้องไห้เลย โอ้ นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างคือตัวละครหลักปัทภีเป็นนักพยากรณ์อากาศด้วยรายงานสภาพอากาศเนี่ยเรามาพูดคุยนะคะเป็นการพาดหัวข่าวดีกว่าดูว่าข่าวนี้มันจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์นะคะช่วยเมาช่วยคุยเรื่องราวเหล่านี้ดีกว่านะคะมาหัวข่าวแรกเชิญเลยค่ะ เมาส์ให้แฟดนี่นักแสดงหรือเซลแมนพกมุกใหม่
เต็มกระเป๋าบอดผู้กำกับช่วยซื้อผมหน่อยนี่แหละก็เมื่อกี้พี่คิดบอกไปไงพี่ก็พูดว่ามีการแบบว่านำเสนอมีการแบบว่าพี่ลิศอันนั้นใช้ได้มาดีใช้ได้มาดีเรื่องจริงไหมพี่ลิศขา จริงครับเรื่องจริงครับก็แล้วเวลาเราอ่านบทเราก็แบบมีไอเดียเราก็แบบอยากใส่นู่นใส่นี่แล้วยิ่งคาแรคเตอร์หลายๆอย่างมันเบสออนตัวละครพีเตอร์สิงห์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจากใน EP 1เนี่ยจริงๆเรามีหลายซีนมากๆเลยที่ทั้งพีเตอร์สิงห์ก็อิมพอไว้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างซีนที่ผมชอบมากๆก็เป็นซีนเรียกง่ายว่าก่อนจบ อุ้ยบอกได้ไหมหรือว่าให้เราติดตาม ซีนก่อนจบเลยผมว่าไม่อยากให้สปอยแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนดูก็เดาออกว่าเนี่ยคริสต้องแบบเป็นคนแบบอิมพอไว้ขึ้นมาที่จะเล่นแบบนี้นำเสนอเนื้อหานำเสนอบทไดอะล็อกพอเข้าใจนำเสนอมุกต่างๆได้ยังไงพี่คิดครับคือยกตัวอย่างกับไอ้อู๋แล้วกันใช่ก็จะรู้สึกว่าพอด้วยความสนิทสนมแล้วก็เวลาอยู่กับน้องอะไรเงี้ยแบบชอบกวนกันแกล้งกันอยู่ตลอดแล้วพอคาแรคเตอร์มันเป็นคู่แข่งกันพอดีอะไรนะครับแต่เราก็จะไม่ได้ทำให้แข่งมันดูดราม่ามันดูซีเรียสกับการแข่งขันขนาดนั้นมันก็จะมีมุกที่ด้วยความที่ชอบดูตลกครับเนี่ยเราก็จะไปเอาอันนั้นอันนี้มาอะไรเงี้ยครับคีย์เวิร์ดคือ5-6ครับเดี๋ยวลองดูได้มันตลกมากอันนี้ข้อมันดีมากใช่ครับแสดงว่าเรื่องนี้ก็มีความการใส่ตัวเราลงไปเยอะมากๆเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ถูกไหมคะด้วยครับแม่ต้องรอดูนะคะมาหัวข่าวต่อไปค่ะลือสนั่นนักแสดงช่างถามต้องเคลียร์ก่อนถ่ายจนพ่วงกับยกธงให้เจ้าหนูจะไม่เรียกพี่อันนี้เป็นของคุณสิงโตค่ะคุณสิงโตฟีลว่าถ้าไม่เข้าใจหรือว่ามันติดขัดตรงไหนต้องถามให้เคลียร์เลยก่อนถ่ายจริงไหมพี่ฤทธิ์ใช่ครับสิงโตจะต้องถามก่อนพี่ถ้ามันไม่คิดอย่างนั้นแล้วทำไมมันคิดอย่างนี้ถ้ามันคิดอย่างนี้ทำไมพี่ถึงไปทำอันนั้นอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันเป็นผลกระทบไปหมดดังนั้นคือถ้าเกิดจะตอบเนี่ยก็ต้องท้าความว่าตัวละครมาจากไหนไม่ลืมแบ็คกราวด์ใช่ตัวละครมาจากต้องมีแบ็คกราวด์ต้องมีที่มาที่ไปแล้วยิ่งต้องบอกพี่ก๊อตจีเลยตอนช่วงแรกๆที่เราถ่ายทำกันเนี่ยบทช่วงท้ายๆมันยังไม่นิ่งสิงโตว่าถามเยอะมากพี่ถ้ามันเป็นอย่างเนี้ยถ้ามันเลิกกันรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเลิกกันแต่ว่าการเลิกกันเลิกด้วยสาเหตุอะไรเพราะเลิกสาเหตุของการเลิกส่งผลต่อแอคชั่นในอนาคตว่าจะกลับทำงานด้วยกันได้ไหมและทำงานด้วยกันเปลี่ยนระดับไหนอะไรเงี้ยเราต้องรู้ก่อนก็นั่งถามนั้นนะครับเลิกกันกี่ปีเลิกกันยังไงห่างกันเท่าไหร่อะไรทุกอย่างมันมีผลต่อตัวละครครับเหมือนต้องรู้ที่มาที่ไปเราจะได้แสดงได้ถูกเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครในบทเขาเลิกกันแต่ว่าตัวจริงเราไม่เคยเลิกกันแหละเนาะหัวข่าวที่3มาด่วนเลยค่ะขอบคุณค่ะมุมด่วนนักแสดงลิ้นผ่านกลางกองประเทศเพราะบทยาวทำยากร้องหาผู้ประกาศข่าวใกล้ฉันพี่คริสค่ะต้องรับหน้าที่เป็นนักพยากรณ์อากาศรายงานสภาพอากาศมันยากครับแม่ลิ้นสนวนเลยเหรอคือเราก็ทำการบ้านมาประมาณนึงแล้วก็โดยนิสัยส่วนตัวชอบดูข่าวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นนักข่าวหลายคนแต่ว่าพอมันมาทำเองอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เพิ่งรู้หลายๆอย่างไปพร้อมๆกันกับตอนถ่ายทำว่าอย่างเช่นแบบภาคเหนือกลางออกตกมันต้องเรียงภาคด้วยอ่ะมันไม่สามารถอยู่ๆพูดกลางแล้วไปพูดใต้แล้วค่อยกลับมาพูดเหนือหรือคือเขาก็จะเรียงมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คำมันจะเป็นคำที่ทางการมากๆพอเราต้องไปทำคือบทยาวๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นคำที่มันไม่คุ้นชินอะไรเงี้ยครับมันก็หลายเทคอยู่เหมือนกันครับแล้วรู้สึกโอเคเข้าใจแล้วว่าการเป็นพิธีกรกับการเป็นผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวเนี่ยครับมันดูจะเหมือนกันแต่มันเหมือนกันแค่การพูดชัดถ้อยชัดคำเฉยๆแต่วิธีการสื่อสารมันไปอีกเรื่องนึงเลยครับเรื่องส่วนดูเหมือนง่ายแต่พอทำจริงๆมันก็ยากเหมือนกันครับค่ะในฐานะที่ในเรื่องคุณได้ฉายาว่าเจ้าชายพยากรณ์ครับวันนี้เรามีบททดสอบมาให้คุณแล้วจะแสดงสวมบทบาทเป็นนักพยากรณ์เลยนะคะเราเอาเสียงด้วยมาเพื่อจะได้ดูแบบว่าเข้าบทเข้าบาทเนาะนะคะเดี๋ยวเสียงนะคะเตรียมตัวไหนพี่คิดพร้อมนะไม่พร้อมเท่าไหร่ไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะอันนี้เป็นบทสดนะไม่ได้พี่คิดดูมาก่อนเลยอันนี้เป็นบทสดนะคะยังไม่ได้พูดเราปล่อยมากเลยจ้าโอเคครับลองดูครับโอเค
เสียงหัวข่าวมาใน3 2 1ไป เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ให้เจ้าชายพีพยากรณ์ดูแลคุณ ขณะนี้โรงภาพยนตร์สยามพาวไลปกคลุมไปด้วยมวลความอบอุ่น เพราะความรักจากแฟนคลับที่พัดเข้ามาอย่างหนาแน่น อบอุ่นไหมฤดูอะไรถ้าสมมติว่าฟังสภาพอากาศอันนี้เป็นฤดูอะไรฤดูรักแต่เลยดูไม่ต้องเสียเวลาพูดเลย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา7 ปีทุกคนไม่ใช่ไหนจ้าขอบคุณให้เด็กๆด้วยนะคะเป็นบททดสอบน่ารักนะคะหัวข่าวต่อไปมาเลยจ้ะแชร์สนั่นไม่ใช่ภาพหลุดแต่เป็นภาพสะดุดนักแสดงหล่อแล้วลื่นประจำกองคุณนักข่าย พี่สิ สิงโตคุณหาพี่สิงห์เราเป็นนักแสดงหล่อลื่น อันนี้ที่ฉันเห็นมาด้วยเนื้อตาของดิฉันเอง อ๋อ มีอยู่วันหนึ่งเราไปเข้าซีนด้วยกันใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ต้องรอมันจะเป็นออฟฟิศที่มันเป็น2 ชั้น เราจะรออยู่ชั้นบน แล้วพี่สิงห์เขาจะเดินมาจากชั้นล่าง เราก็ต่อบทเราก็พูดคุยกับพี่ไผ่คุยเสร็จปุ๊บมันจะต้องเป็นซีนที่พี่สิงห์จะต้องเดินขึ้นมาละเราก็รอเสียงเมื่อไหร่เท้าจะเดินขึ้นมา มันไม่ได้เป็นเสียงเท้า มันเป็นเสียงพี่สิงห์ตกบันไดสิงโต เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยฮะ รองเท้าของตามตะวันอ่ะ มันจะเป็นรองเท้าบูทที่บางทีส้นตรงเนี้ยมันประมาณเนี้ย หรือบางทีก็อาจจะสูงกว่านิดนึงด้วยอะไรเงี้ย แล้วขั้นบันไดมันแคบ ผมเหยียบไม่กี่ขั้นลื่น เห็นไหมล่ะ ซึ่งซีนนั้นเป็นซีน คล้ายๆกับเปิดตัวตามตะวันนิดนึง เปิดตัวตามตะวันเลยก็ตกทีนั้นก็ตก ตกไปกี่ซีนพี่ลิศ ผมว่าโทษบันไดดีกว่า ใช่บันไดกับรองเท้าอ่ะ บันไดกับรองเท้า ใช่ สมกับเป็นพ่อไม่โทษอะไรเลย โทษบันไดกับรองเท้านะคะ นอกจากนั้นมีตกอีกไหมที่เราไม่ได้เจอกันพี่สิงห์มีตกอีกไหม บันได2 รอบครับ แต่ว่านอกนั้นก็ไม่ตกแล้วสะดุดแทนมากกว่า ตกหลุมรักด้วยไหม กับคนข้างๆก็ไม่แน่ คุณพี่มานั่งข้างๆหนูเลยเอาเก้าอี้มาแล้วเดี๋ยวพอไว้เขาเลยดีไหมครับต่อบนกันเดี๋ยวต่อบนกัน ก็มีหลุมรักก็ไม่ได้ตกครับผม เดี๋ยวกระโดดลงไป เพราะว่าผมเขียนเก่งก็เลยจำความได้ สนุกกว่าเดี๋ยวเรามากันทุก EP เลยดีไหมเดี๋ยวไล่ไป EP 2 EP 3 EP อะไรกันเรื่อยๆนะคะหัวข่าวต่อไปค่ะเจถึงกับกุมขมับเพราะพ่อแมวเปลี่ยนแปลงบ่อยในเรื่องใครต้องเป็นพ่อแมว ในเรื่องจริงๆต้องเป็นตา ผม ตะ เป็ วัน น คนจะเก็บไว้เลี้ยง ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงใครเป็นพ่อแมว เขาว่าพ่อแมวคือ พี่คริส ใช่พี่คริสจะรู้เรื่องแมวเยอะต้องทำอย่างนี้จับอย่างนี้พี่สิงห์เวลาอุ้มอย่างนี้นะ เวลาทำจับอย่างนี้นะ ค่ะ คือผมชอบแมวจริง แต่ว่าผมก็ไม่รู้วิธีการจับให้น้องไม่ดิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ค่ะพี่คิดก็เป็นคุณพ่อแมวอยู่แล้วแหละ พ่อเลี้ยงแมวอยู่แล้ว จ้ะ อย่างเงี้ยครับก็อาจจะรู้บ้างนิดหน่อยครับ ค่ะ ก็เลยไปสอนเขาอะไรเขาดูแล แต่ว่าตอนนี้น้องแมวยังอยู่ดีเนาะ ครับครับดีครับ ยังอยู่ดีนะคะยังอยู่ดีนะคะในเรื่องความสนุกสนานนะคะความที่จริงก็อยู่ในกองด้วย ก็จะได้เห็นว่าเวลาเราไปออกกองกันมันจะมีความสนุกสนานความน่ารักความตั้งใจนะคะของทุกๆคนนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะทั้งพี่ลิศพ่วงกับด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งคริสแล้วก็สิงโตด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปดู EP นี้พร้อมๆกันวันนี้มันมาถึงแล้ว ครับ ลูกจ๋าวันนี้มาถึงแล้วพี่ลิศวันนี้มันมาถึงแล้วคริสสิงโตวันนี้มาถึงแล้ว ทุกคนค่ะวันนี้มันมาถึงแล้ว เป็นวันที่ทุกคนรอคอยจริงๆ คือเอาตั้งแต่ประกาศมาเลย คุณรู้สึกไงบ้าง เมื่อเห็นคริสสิงโตจะได้มาแสดงซีรีส์ร่วมกัน ร้องไห้ไง ร้องไห้มา ร้อง ใจมันมาบ้างมันแบบมึงเขาเบื่อแล้วว่ะมันเป็นฟิลนี้ วันนี้เราจะได้ดู EP แรกไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ The X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย ใน EP แรกค่ะ ถ้าให้เปรียบกับสภาพอากาศ ใน EP แรกเราจะได้เห็นสภาพอากาศแบบไหน โอ้ยมันพายุเข้าเหมือนกันนะ เฮ้ย พายุฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่ อ๋อ มีฝนตกเป็นหย่อม ใช่ถ
ถือว่าหนักเลยเหมือนกัน บางทีก็แดดออกบางทีก็ฝนตกอีก ค่ะ โอ้ไหลสภาพอากาศมากเลย EP หนึ่ง ค่ะ ใช่ครับ เหมือนเป็นหัวเรื่องอากาศมันจะแปรปรวนนิดนึง มันจะจับทางไม่ได้ว่ามันจะไปทางมรสุมหรือว่าไปทางร้อนหรือว่าเย็นหรือว่าอบอุ่น ใช่ครับเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกันให้ทันดีกว่า ค่ะโอเคในฐานะผู้กำกับค่ะพี่นิดค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฝาก EP 1 EP หน่อย EP นี้ไว้กับทุกคนหน่อยค่ะ ครับผมก็เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยจริง ๆ ก็จะมีตัวละครอีกหลายตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราก็ยังคงคอนเซ็ปต์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ค่ะ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเก่ากี้ดูทีเขาก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกตัวละครเนี่ยน่าติดตามหมดเลยของอูของพี่ป๊อตเองหรือของพี่ไผ่อะไรเงี้ยครับตัวละครทุกตัวน่าสนใจแล้วก็ตัวละครปฐพีกับตาตะวันเองเนี่ยก็เรียกง่ายว่าเปลี่ยนกันทุก EP ก็ถ้าเกิดใครแบบดูข้ามอาจจะงงเลย ค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดใครดูพลาดไป EP จะงงว่าอ้าวมันมาถึงตรงนี้แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนแปลงกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ฝากติดตามอย่าเปลี่ยนความรักจากสองคนนี้รักกันไปนานๆครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับพี่นิดค่ะร่วมกับของเราตั้งแต่สมัยนั้นนะคะโซลาร์ซีรีส์และซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกลับมากำกับให้เรานะคะพี่คริสพี่สิงห์คะฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้กับทุกคนหน่อยค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องพ่อแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย ADX Morning ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละ ถ้าให้สามคำก็นอกจากคำว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วยังมีคำว่าในที่สุดมาเพิ่มอีก3คำแล้วก็ในที่สุดก็เจอคริสกับสิงห์อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถดูทางวิวได้นะครับผมตอน22:30สมมติว่าตกหล่นตรงช่วงไหนไปก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูหลักๆก็คือทาง GM25 เวลา22:30นะครับผมฝากด้วยครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับพี่สิงห์ค่ะพี่คริสนะคะ ครับก็ดีใจที่มันมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆคนแบบเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยครับทั้งพวกเราสองคนทั้งพี่ลิศทั้งทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยครับเราก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แฟนๆดูแล้วแบบมีความสุขหรือว่ารีเลทกับความรู้สึกของพี่สิงโตที่เราผจญภัยกันมานานมากๆอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้มันแฝงหลายอย่างอยู่ในนั้นมากๆมีอีสเตอร์เอ็กจริงๆที่นอกเหนือจากที่แม่กอดพูดเยอะแยะมากๆเลยครับรับรองว่าทุกๆคนดูก็ให้หลายความรู้สึกมากจริงๆครับยังไงก็ฝากติดตามพ่อแฟนเก่าเป็นแบงค์บอยด้วยครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับพี่คริสค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่ลิศนะคะผู้กำกับของเรานะคะแล้วก็พี่คริสแล้วก็พี่สิงห์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราชม EP 1ไปพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะได้ไปดู EP 1นะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันหน่อยดีกว่านะคะว่าในที่สุดค่ะทุกคนคะวันนี้มาถึงแล้วค่ะเชิญเลยค่ะภาพแรกช็อตแรกนะคะขอเป็นพี่คริสนะคะพี่สิงห์นะคะและพี่ลิศผู้กำกับเชิญเลยค่ะบนเวทีก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The X Morning นะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะวันนี้เราจะได้ดู EP 1พร้อมๆกันแล้วนะคะท่านค่ะและนึงค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ลิศขอบคุณค่ะยืนดีกว่าครับแล้วก็เดินขึ้นได้ครับนิดแบบนี้ไปพร้อมนะครับมา1 2 3ครับขออีกเห็นเราไหม1 2 3ครับอยากไปยังไงก็เหมือนก็เหวี่ยงแต่วิดีโอไม่ให้เลยก็เหวี่ยงขึ้นมาเหวี่ยงขอเสียงปรบมือและขอบคุณพี่ลิศนะคะ เดี๋ยวขออีกภาพหนึงนะคะ ขอเป็นคริสสิงโตอีกภาพหนึ่งนะคะ นักแสดงนำของเรานะคะ ขอบคุณพี่ลิศนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกภาพหนึงค่ะเชิญเลยจ้ะในภาพนี้นะคะเห็นทุกท่านเลยนะคะ
นะคะเห็นคริสตี้สิงห์ด้วยนะคะภรรยาทุกท่านเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะในที่สุดนะคะเราได้เจอกันแล้วนะคะขออนุญาตอีกสักภาพหนึ่งเป็นทะเลดาวได้ไหมเปิดไฟขึ้นมาเป็นทะเลดาวน่ารักได้ไหมให้กับพี่คริสแล้วก็พี่สิงโตได้ไหมคะสวยงามมากๆขอบคุณมากๆนะคะ ดีจะได้เห็นเราด้วย วิดีโอสักหน่อย เสียงปรบมือให้กับคริสและสิงโตค่ะนักแสดงนำจากซีรีส์ The Next Meeting พร้อมแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ และเรากำลังจะได้รับชม EP หนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะเชิญคริสสิงเลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรารับชมนะคะ EP หนึ่งของ The Next Meeting พร้อมแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือเหนื่อย ที่เธอเป็นฉันคนใจนะรักครั้งที่เธอเคยผ่านมาทำให้เธอมีน้ำตาทำให้เธอยังไม่ร้องเธอเปิดใจถ้าฉันเป็นเธอคงกลัวรักเราจะมองจะดีไหมรักที่เธอทำให้เสียใจทำให้เธอมองว่ารักเป็นแบบฉันเข้าใจคงต้องใช้เวลาลบเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาเรื่องนั้นไม่เป็นไรแต่ฟังฉันหน่อยได้ไหมถ้าเธอเลือกดูที่เธอรักฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักคนนั้นเชื่อหรือเปล่าไม่เหมือนกันที่คอยเธอไม่ใช่ความรักให้ฉันไม่ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้นะตัวเองนะไม่คิดว่ารู้เป็นถูกมาเธอเชื่อใจฉันได้บอกรักให้นะตัวเองนะ จะลองเปิดใจฉันได้รักสักครั้งก่อนความรักที่ดีจะทำให้เธอถูกเอาก่อนไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอจะกับเรื่องที่ได้เจอจะปล่อยตัวเองเอาไว้เลยฉันเข้าใจคงต้องใช้เวลาลบเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาแต่ฟังฉันหน่อยได้ไหมถ้าเธอเลิกเลือกที่จะรักฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักวันนั้นกับคนนั้นเชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนกันที่คอยเธอในใช่ความรักให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้นะตัวเองนะลองดูรักเมื่อวานที่ลืมไปอยากจะใช้ใจฉันจะไม่เธอให้หัวใจว่างเปล่า ถ้าเธอเลือกคนที่เธอรักฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักรู้วันนั้นกับคนนั้นเชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนกันที่คอยเธอนั้น
ไม่ใช่ความรักให้ฉันได้ทำให้เธอเป็นความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้เราไม่ได้นะด้วยกัน I won't get you right look into my eyes เธอเชื่อใจฉันได้ความรักไม่น่ากลัวอย่างนั้น I won't get you right look into my eyes เธอเชื่อใจฉันได้ความรักไม่น่ากลัวอย่างนั้น เฮ้ย เพลงไหนด้วย จำได้ไหม ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่วันนี้ได้เจอคนที่เคยคุ้นเหมือนที่เคยรักกลับมาอยู่ที่เธอย้อนวันให้ฉันเหมือนถึงวันนั้นที่เธอทิ้งกันไปในตอนนั้นฉันเจ็บแทบตายปวดเธอนั้นได้ลาฉันไปมันคือข่าวร้ายที่เธอไม่ไหวกว่าจะมุ่งฟังก่อนเธอตายกว่าจะลืมยังรู้ไหมมาเธอแบบนี้ใจมันหวั่นไหวให้วันนี้คือเธอตามมาข้างในคือฉันคงฝังใจเก่าครั้งนี้จะเป็นยังไงเมื่อต้องย้ำแล้วทิ้งกันไปเหมือนที่เคยทำใช่ไหมหากในวันนี้ฉันได้พลาดไปตอนจบของเธอรู้จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าบอกฉันหน่อยได้ไหมที่เดินมาแก้ข่าวร้ายของสองเรา กันที่เธอไม่อยากรู้ไหมทุกความทรงจำยังย้ำเตือนไม่เคยหายรอยยิ้มเล็กๆรอยจูบนั้นที่เธอเคยได้ให้กันมาในตอนนั้นฉันเจอเธอตายที่เธอวันได้เหลือฉันไปมันคือข่าวร้ายที่เธอไม่ไหว กว่าจะมองอ่อนก็จะตายกว่าจะลืมยังรู้ไหมว่าเธอแบบนี้ใจมันหวั่นไหวแค่ในวันนี้แค่เธอบ้างไหมข้างในคือฉันยังคงฝังใจเรื่องเก่า ครั้งนี้จะเป็นยังไงลองบอกย้ำและทิ้งกันไปเหมือนที่เคยทำใช่ไหมหากในวันนี้ฉันยังกลับไปตอนจบของข่าวนี้จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้ที่เกิดมาเพื่อแก้ข่าวร้ายของสองเราหากในวันนี้ฉันได้ฟัง
ของสองเรา เสียงปรบมือและเกรซนะให้กับเกรซสิงโตค่ะ EP นะคะ EP แรกนะคะของ The X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะถามทุกคนก่อนดีกว่า ครับ เป็นยังไงบ้างคะกับ EP แรก สนุก เสียงกรี๊ดเสียงพูดแล้วขนลุกเสียงกรี๊ดเสียงใดเสียงอู้หูอาหารด้านหลังได้ยินหมดนะคะเรียกว่าหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาคือเราอยากเห็นสดๆบนเวทีนี้ไหมเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้ไปดูย้อนหลังกันได้ ดูแล้วย้อนหลังก็ทำวิวครับลิ้นพันกันเลย นะคะโอเคสำหรับ EP แรกค่ะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยที่คริสที่สิงห์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ EP แรก มีคนไม่ยอมลุกกันเมื่อกี้ ไม่ยอมลุกมาเตรียมตัว อยากดูอ่ะ สนุก เราไม่ได้ดูถึงแบบจบแบบเป็นเครดิตขึ้นเพราะว่าผมต้องมาเตรียมตัวก่อนอันนี้ไม่ยอมลุกมา ใช่เพราะสิ่งร้องก่อนเนี่ยผมได้แอบยืนดูอยู่ข้างหลังแต่มันสนุกมากเลยครับ สนุกไหมครับ สนุก ไม่ชอบมาดู ไม่ชอบพดุงสวัสดิ์ได้ เอ แล้ว อดูเพลิน ได้ตามที่เป็นไปตามที่พอจะที่คาดหวังไว้บ้างไหมฮะ เอางี้ น่าจะต้องเป็นไบโพล่าอยู่ยาวๆเลยนะ เราสองคนชอบหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ ชอบ แล้วชอบปะเราสองคนชอบ เราชอบอะไร ชอบกันและกันแม่ อะไร เอ นะ อ ผมไม่ได้ชอบเขาผมรักไปแล้วไง อะไรเนี่ย ไม่เคยพูดอยู่แล้ว สิงโต 4.0 มันก็ตรงตามคอนเซ็ปต์เพลงคู่ของเราใช่ไหมรักก็ได้ อ๋อเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเพลงเนาะเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเพลงแหละเนาะนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เราเห็นเทรลเลอร์ตัวเทรลเลอร์ไว้มันดีมากๆแล้วก็ฟีดแบ็กดีมากๆกระแสตอบรับดีมากๆนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราได้เห็น EP 1ออกมาแล้วกระแสตอบรับนี่เมื่อกี้แอบส่องใน X Trend อันดับ 2 รับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยทุกคนมากเลยคือที่เห็นจะเป็น200,000 กว่าที่พี่ทำนะดังมากนะคะสำหรับ EP 1 EP แรกนะคะตอนก่อนดูบอกว่า EP นี้สภาพอากาศมันเหมือนว่ามันมีฝนหรือเปล่ามีขมัวหรือเปล่าหรือว่ามีหลากหลายรสชาติหรือเปล่า EP 2สปอยหน่อยดีกว่าว่าเราจะได้เห็นสภาพอากาศแบบไหน ก็จะเริ่มหาทีมทำงานด้วยกันแหละครับหมายถึงว่าก็มันก็ต้องทำงานด้วยกันแล้วอ่ะมันจะไม่มีที่อื่นแล้วไงนอกจากว่าหรือว่าคุณจะเลิกเป็นนักข่าวอะไรเงี้ย ครับไม่เลิกครับ ไม่เลิกเป็นนักข่าวเหมือนคุณนะครับ เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาตกงาน อ๋อ เดี๋ยวตกงาน เอา แล้วพอ แย่ ไม่ งกัน มี พูด ก็บอกว่าไส้แห้งเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้แต่ผมชอบมากเลยอ่ะไอซีนขับรถอ่ะแต่ว่าผมฟังไม่ค่อยชัดเพราะว่าเสียงกรี๊ดมันปลุกไงไอตอนที่ผมชูนิ้วขึ้นมาแล้วคุณพูดว่าอะไรอ่ะ เอาเห็นบ่อยแล้ว อะไรนะผมพูดไว้หลายรอบเหมือนกันเห็นบ่อยแล้วไม่ต้องโชว์ หมายถึงนิ้วแหละเนาะนิ้วแหละนะหมาย เอา ถึง เล่นขึ้นมาหมดอ่ะ ครับ ไม่มีใครคิดเลย ไม่มีใครคิด โอ้โหเสียงสูงติดเพดานแล้วครับ เฮ้ยบรรยากาศน่ารักเนาะมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่คุ้นเคย เป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นคู่ที่เราเห็นกันมานานพวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ววัยมันดีมากๆมันขอบคุณมันน่ารักมากๆนะคะ EP นี้ผ่านไปซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนต้องรอติดตามอย่างแน่นอนนะคะให้พี่เนที่สิงห์ฝากไว้หน่อยดีกว่าค่ะ หลังจากนี้ก็เราจับมือกันแล้วว่าเราจะทำงานด้วยกัน ฮะ ฮะ คือใช่ไหมครับ เฮ้ย เขาไม่สามารถที่ทำงานตลอดเวลา เราต้องคอยหูแบบเอ๊ะพูดว่าอะไรนะ แอคนี้แอคถึงตี 3เดี๋ยวรอดูนะยังปั่น แล้วก็ปั่นทวิตด้วยแล้วกันนะฮะอ๋อ ไม่ได้ทำมา8 ปี
ครับผมก็หลังจากนี้มันไม่ได้ง่ายหรอกผมว่าเพราะว่ามันก็ยังต้องมาทำงานกันในวันที่มันยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แต่มันจะสนุกตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องให้เราได้ทะเลาะกันได้กัดกันได้กัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็รับรองว่าก็จะเข้มข้นไม่แพ้ EP แรกแน่นอนครับนะ อีพีแรกอันนี้เหมือนไม่ต้องรอเลยอีพีแรกก็เปิดมาก็มีซีรีส์เรื่องไหนของเราที่ทำ เจ็บมาก ไม่ถามจะพูดว่าเปรียบเทียบได้ไม่เยอะมีสองเรื่องเดียว เจ็บ ไม่ใช่อ๋อผมจะถามว่าซีรีส์ในบ้านเราเนี่ยมีเรื่องไหนที่แบบว่าประเดิมรักกันตั้งแต่ EP แรกบ้างไหมนะมีเยอะแยะแต่มีซีรีส์มีเคสิก็มีแค่เรื่องนี้แหละครับ เออ อย่านะผมเถียงมาตั้งแต่2 ขวบนะ สนุกแน่นอนเราฝากติดตาม EP ที่ 2 ด้วยครับ อยากรู้เหมือนกันคืออะไรนะ พรุ่งนี้เลยได้ไหม มันจบมั้ย รอไป10 นาทีเราแค่10 วันแล้วจบเลยไม่ยืดแค่เลย พี่ฟังก่อนค่อยๆ ค่ะ ก็ต้องติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปมตอนที่เลิกกันไปก็ยังไม่ได้เฉลยเองนะครับผมแล้วก็ปมหลังจากนั้นหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้เคลียร์ใช่มันก็อีพีแรกเองทุกคนอย่าไปใครดีแต่เหมือนความหิวโหยมันออกมาแต่ EP แรกนะหมายถึงเขาหรือว่าหมายถึงความสัมพันธ์ของตามตะวันกับวันนี้มันลาก็ได้ พวกคุณนะคุณด้วยด้านล่างด้วยมันเหมือนสัตว์ป่ามันเหมือนว่าหิวกระหายนี่มันจ้องกระโจนเข้าไปแล้วแบบอุ้ยตายนี่คือเหยื่อฉันจะกระโจนเข้าไปคู่นี้เดี๋ยวกระโจนด้านล่างเดี๋ยวกระโจนขึ้นมามันเป็นความสนุกสนานของด้อมเราค่ะนะคะเสียงปรบมืออีกครั้งที่สิบตองค่ะทุกวันพฤหัสบดีนะคะ2 ทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง GMM 25นะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้เดี๋ยวคืนนี้ก็ดูย้อนหลังได้ครับที่วิวใช่ไหมคะ4 ทุ่มครึ่งนะคะฝากรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็เทรนกันมายาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแฮชแท็ก Big X Morning EP 1เริ่มต้นที่200,000คุณน่ารักมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะสมการรอคอยจริงๆนะคะฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากคริสสิงโตที่อยู่ในอ้อมใจอยู่แล้วฝากไว้ให้ใจพองโตใจพองโตไปเรื่อยๆกับเราทั้งคู่ค่ะคริสสิงโตค่ะ เข้าไปพูดคุยหยอกล้อกันในแฮชแท็กดีไหมอยากรู้ไงว่าแบบเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไง เปิดสเปซเลย อ๋อเปิดสเปซคืออะไรวะ เอ้าอะไรอ่ะ มันเป็นเสียงที่เขาพูดคุยกันใช่ไหมคะแต่ว่า EP นี้จบแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาไปพูดคุยกันที่ไหนครับ ก็ ในเอ็กไง ในเอกใช่ ผมก็เคยได้ยินแต่ผมไม่เคยเล่นเลยไม่เคยลอง สมัยก่อนถ้าในช่วงที่มีโควิดมันจะเป็นขับเฮาส์ที่เป็นเดี่ยวได้จะว่าอันนี้วันนี้จบแล้วEP นี้จบแล้วลูกก็เข้าไปเปิดสเปซแล้วก็เข้าไปคุยกัน อ๋อทำได้อยู่ในทำได้ด้วย ลองได้อยู่กับเราสมัครไม่ทันไม่ได้ เอาไหมคืนนี้เอาไหม แล้ว เอา เพราะว่าถ้าเอาปุ๊บต้องมีคนทำให้เขา2 คนเขา2 คนทำเองไม่เป็นแน่นอนนะ แอดมินไงแอดมิน ทะเลเตอย่างโอเค มันฟังอยู่ทุกคนครับได้ครับ โอเคเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะมีการทำเป็นเพลงด้วยถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ The X Morning ค่ะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยวันนี้เชิญเลยค่ะ อันนี้เราไปไหนนะอ๋อ เตรียมตัวก่อนได้เลยค่ะคริสสิงโตนะคะและอีกสักครู่นะคะจะมีการทำเบนฟิตนะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะสำหรับ wristband สีแดงนะคะ wristband